สวัสดีค่ะตายแล้วไปไหนนะคะเรื่องเล่าจากหลวงพ่อพระราชชนยานหลวงพ่อฤาษีค่ะใน EP นี้นำเสนอในหัวข้อลูกศิษย์ของหลวงพ่อค่ะตายแล้วไปพระนิพพานมีเรื่องย่อยอยู่3เรื่องนะคะติดตามรับฟังกันได้ค่ะเรื่องแรกค่ะโยมน้อยแก้วแดงเป็นความหวังพระนิพพานในบรรดานักปฏิบัติชุดแรกของหลวงพ่อตอนที่หลวงพ่อท่านอยู่ที่วัดท่าซุงใหม่ๆมีศิษย์รุ่นแรกอยู่3คนคือโยมน้อยโยมพวงและโยมทองดีเป็นทายกทายิกาประจำวัดมักจะนำกล้วยอ้อยผักบ้างปลาบ้างทรงมาถวายเป็นประจำถ้าย้อนในอดีตของ3ท่านนี้หลวงพ่อท่านใช้จตูปปาตยานในสมัยพระยากาญจนบุรีหรือท่านขุนแผนเวลายกทัพมาจะต้องไปพักที่วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงนี้ท่านทั้ง3ในสมัยนั้นก็เป็นหัวหน้าเกณฑ์ชาวบ้านให้เอาอาหารมีปลาเนื้อผักมาให้กองทัพสมัยนั้นชื่อวัดจันทารามมีชื่อเสียงมากเพราะหลวงพ่อจันทร์ท่านเป็นภรรยาและเป็นนักรบเก่ามาก่อนมาบวชอยู่ที่วัดได้ฝึกวิชาทหารให้แก่ชาวบ้านมีผ้ายันแดงหนังเหนียวมากถ้าทหารที่ไปพักที่วัดท่านจะแจกผ้ายันสีแดงพอแจกเสร็จก็ให้แทงกันเดี๋ยวนั้นเลยทั้งกองทัพโดยถอดเสื้อก่อนพอมาปัจจุบันนี้ท่านทั้ง3ก็ได้เกิดมาก่อนหลวงพ่อเวลาที่หลวงพ่ออยู่ที่วัดท่าซุงท่านทั้ง3ก็มาเจริญพระกรรมฐานมักมีอาหารมีผักปลามาถวายเป็นประจำโยมน้อยแก้วแดงมีความเข้มแข็งในทานศีลเจริญภาวนาครบทุกอย่างและเจริญพระกรรมฐานเก่งมากเวลานั้นก็เจริญพระกรรมฐานอยู่3คนเป็นประจำในทุกๆวันบางวันก็มีคนอื่นมาร่วมด้วยต่อมาโยมน้อยเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะก่อนที่หลวงพ่อจะเข้ากรุงเทพ1 วันก็ได้ไปเยี่ยมโยมน้อยที่บ้านซึ่งท่านเองก็นอนเฉยไม่แสดงอาการอะไรไม่ครวญครางหรือบ่นอันใดหลวงพ่อถามว่าโยมปวดไหมโยมน้อยตอบว่าปวดมากเจ้าค่ะหลวงพ่อถามว่าเวลานี้โยมนึกถึงอะไรโยมน้อยก็ตอบว่านึกถึงพระนิพพานอย่างเดียวเจ้าค่ะหลวงพ่อบอกว่าเห็นพระไหมโยมน้อยท่านตอบว่าเห็นหลวงพ่อถามว่าเห็นเป็นรูปร่างอย่างไรท่านตอบว่ารูปร่างเป็นแก้วหลวงพ่อถามว่าพระองค์นั้นเป็นใครโยมทราบไหมท่านก็ตอบว่าทราบหลวงพ่อถามว่าแล้วใครล่ะโยมน้อยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะหลวงพ่อท่านจึงบอกว่าพรุ่งนี้อาตมาต้องไปกรุงเทพเพราะว่าจะต้องไปสอนพระกรรมฐานที่บ้านซอยสายลมของบ้านเจ้ากรมเสริมสุขสวัสดิ์โยมน้อยท่านก็พยักหน้าหลวงพ่อก็มาทราบว่าอีก2 วันโยมน้อยก็ได้ตายไปไม่มีอาการครวญครางเพราะจิตเป็นฌานจับพระนิพพานได้เป็นปกติหลวงพ่อท่านจึงบอกว่าอย่าลืมพระนิพพานนะโยมน้อยท่านก็ตอบว่าไม่ลืมเจ้าค่ะเห็นเสมอเห็นเป็นปกติที่นิ่งไม่ครางเพราะจิตจับอยู่ที่พระนิพพานอารมณ์เป็นสุขในเวลา2 ทุ่มหลวงพ่อท่านมาสอนพระกรรมฐานที่บ้านซอยสายลมที่กรุงเทพพอเริ่มหลวงพ่อก็เห็นขบวนหนึ่งเป็นแก้วแพรวพราวระยิบระยับเป็นรถขบวนที่มีนางฟ้าและเทวดาและพรหมล้อมรอบลอยผ่านหน้าและได้ยินเสียงเรียกว่าหลวงพ่อเจ้าค้าหลวงพ่อเจ้าค้าขอลาไปพระนิพพานพ่อกลับวัดโยมพวงก็มาเล่าให้ฟังว่าโยมน้อยตายตอนยามต้นตอนนั้นโยมพวงกำลังนั่งเจริญพระกรรมฐานอยู่เห็นภาพขบวนรถแห่โยมน้อยไปในอากาศลอยมาใกล้ผ่านหน้าเห็นชัดมากมีเสียงตะโกนลงมาว่าพวงเอ้ยพวงนิพพานนะน้องนะจำได้แต่เสียงแต่ตัวจำไม่ได้เพราะสวยมากโยมพวงก็บอกหลวงพ่อว่าขี่เกวียนสวยเหลือเกินแต่เกวียนไม่มีม้าเทียมไม่มีโคเทียมเป็นงอนข้างหน้ามีเทวดามาลากไปและในคืนเดียวกันนั้นเองก็มีเด็กสาวคนหนึ่งอยู่ที่ตลาดอุทัยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยไม่รู้จักกันเลยคืนนั้นเธอก็นอนฝันเห็นขบวนรถแห่โยมน้อยในอากาศเด่นชัดมากเหมือนที่โยมพวงเห็นเด็กคนนี้ไม่เคยมาที่วัดเลยบอกว่าโยมน้อยนั่งเกวียนไปสวยมากแพรวๆเป็นระยับมีเทวดานางฟ้ามีพรหมล้อมรอบแต่ได้บอกว่าจำได้แต่เสียงเพราะท่านสวยเหลือเกินมีชฎาใส่ทั้งตัวแพรวๆไปหมดคนในขบวนที่มาก็มีสภาพเหมือนกันสวยพรรณนาไม่ไหว
เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2531 หลวงพ่อท่านไปพบโยมน้อยแก้วแดงกับคุณตานาท่านแต่งตัวสวยท่านสองมีความสุขไปนานแล้วส่วนท่านโยมน้อยแก้วแดงเป็นความหวังพระนิพพานในบรรดานักชุปฏิบัติที่หลวงพ่อท่านสอนพระกรรมฐานส่วนคุณตานานั้นก่อนตายท่านบูชาพระเจริญพระกรรมฐานเป็นปกติเมื่อป่วยมากก็ได้นิมนต์พระมาสวดพระปริตรหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต่อนามเมื่อพระเริ่มสวดกราบพระเสร็จกำลังฟังพระสวดท่านก็ตายเวลานั้นพอดีเลยได้ไปจุติที่พระนิพพานเรื่องที่สองค่ะท่านจ่าพัวชระเอมตายแล้วไปอยู่บนแดนพระนิพพานหลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่าทางด้านท่านจ่าพัวได้มีจดหมายมาหาหลวงพ่อเสมอโยมพัวนั้นท่านไม่เคยเจริญญาณสมาบัติใดๆท่านเกรงเหลือเกินว่าเวลาตายไปจะตกนรกหลวงพ่อท่านบอกว่าไอ้คนที่กลัวจะตกนรกเนี่ยมันไม่ตกเพราะจดหมายทุกฉบับที่ท่านจ่าพัวส่งมาให้หลวงพ่อนั้นจะปรารภเรื่องนี้เป็นสำคัญหลวงพ่อเองก็ไม่ทราบว่าท่านทำอะไรไว้บ้างเมื่อมานั่งคุยกันในสมัยที่เป็นตำรวจก็เอาหนักเหมือนกันเพราะเป็นมือปราบคนหนึ่งแล้วมาอีกข้อความหนึ่งที่เคยเขียนมาหาคือภาษาโบราณว่ารถไฟเรือเมยี่เกตำรวจนอกจากจะปราบปรามแล้วยังเจ้าชู้อีกด้วยถ้าทางตอนหนุ่มๆท่านจ่าพัวคงจะเป็นคนที่รูปหล่อและกลุ้มกลิ่มเรื่องเจ้าชู้นี้ท่านคุยให้ฟังเมื่อมีชีวิตก็ไม่อยากจะคุยให้หลวงพ่อฟังเพราะไม่ถนัดนักซึ่งท่านจ่าพัวเองก็วิตกเรื่องนี้นักสมัยปราบปรามครั้งใหญ่โจรดังมากบางทีก็จับมาได้ 4-5 คนก็ยิงตายเลยปราบปรามจริงๆและแถมเจ้าชู้เสียด้วยเป็นกรรมหนักที่ท่านหนักใจแต่ว่าอาศัยจิตของท่านน้อมในกุศลนับตั้งแต่ปี 2515 เป็นต้นมาตั้งแต่ท่านจ่าพัวได้พบกับหลวงพ่อและได้อ่านหนังสือประวัติหลวงพ่อปานโยมพัวก็ให้เงินค่าพิมพ์เป็นคนแรกและเคยเขียนจดหมายมาบอกหลวงพ่อว่าท่านเป็นคนตาเหล่ไม่เหล่ก็ตาบอดเพราะตอนนี้ไม่เห็นของที่อยู่ของท่านนั้นเวลาตายไปแล้วหลวงพ่อก็เพียงเสนอแนะว่าทำให้ใจเป็นสุขให้มีความมั่นใจท่านก็มีความมั่นใจไปพร้อมๆกับความสะเทือนใจเพราะเกรงว่าไอ้บาปตัวเนี้ยมันจะเข้ามายุ่งตอนบั้นปลายชีวิตของจ่าพัวท่านทำทุกอย่างเพื่อหนีหนี้บาปตอนนี้ก็ตัวจาคะก็เกิดการตัดใยถวายเงินมาให้วัดเป็นแสนกว่าที่วัดอื่นๆอีกลูกหลานท่านก็ดีไม่มีใครขัดคอพ่อจะทำอะไรก็ตามใจเข้าใจว่าท่านคงจัดสรรทรัพย์สินต่างๆให้ลูกหมดแล้วตามส่วนสิทธิ์ที่เขาพึงจะได้ท่านจ่าพัวก็ทำทุกอย่างในเมื่อตัดสินใจตัดทรัพย์สินได้ก็ตัดอารมณ์ใจตัดกายได้มาในขั้นสุดท้ายท่านป่วยหนักตอนที่หลวงพ่อได้ไปเยี่ยมโยมพัวในครั้งแรกไปอยู่ตอนนั่งบวงสรวงพระท่านมาเตือนให้มาบอกว่าจะกักขังเขาไว้ที่ดาวดึงอย่างไรในเมื่ออารมณ์เขาจะเข้าถึงได้หลวงพ่อจึงแนะนำให้ท่านจ่าพัวภาวนาว่านิพพานังจับพระนิพพานเป็นอารมณ์พอหลวงพ่อไปเยี่ยมครั้งที่2ท่านจ่าพัวบอกว่าท่านขึ้นไปได้แล้วตอนนี้ตู้โต๊ะในบ้านไม่เอาแล้วไปส่งวัดเข้าวัดหมดแล้วเป็นการทำบุญจนหมดตัวจริงๆจาคะเป็นตัวเดียวเป็นตัวสำคัญเมื่อตัดทรัพย์สินได้ก็ตัดอารมณ์ใจตัดกายได้มาถึงขั้นสุดท้ายตอนป่วยหนักและตายไปเมื่อตายแล้วท่านมาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าตอนป่วยมากใกล้จะตายก็ไม่นึกว่าตัวเองจะไปไหนได้หรอกก็นั่งฟังเทปนอนฟังเทปฟังไปฟังมาอารมณ์ใจค่อยๆละเอียดไปทีละน้อยทีละน้อยความมั่นใจยังไม่มีจนกระทั่งเวลาจะใกล้สิ้นชีพอารมณ์ใจรวบรวมหนักเพราะทุกขเวทนามันบีบหนักจนกระทั่งมีอารมณ์จิตเป็นสุขพอจิตเป็นสุขก็เห็นพระองค์แรกที่โยมพัวท่านเห็นก็คือหลวงพ่อนั่นเองต่อมาพระพุทธเจ้าก็เสด็จตามมาหลวงพ่อท่านแนะนำว่าองค์นี้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อจ่าพัวเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีรัศมีกายผ่องใสสวยสดงดงามมากจิตที่เกาะอะไรทั้งหมดก็ตัดหมดทันทีท่านจ่าพัวก็เข้าไปกอดพระบาทของพระองค์แน่นพระพุทธเจ้าตรัสว่าไปพระนิพพานกับพ่อไหมลูกท่านจ่าพัวตอบว่าไปครับแต่ผมกลัวไปไม่ได้
พระองค์ทรงชี้ให้ดูในร่างกายของโยมพัวในเมืองมนุษย์แล้วตรัสว่าเป็นทุกข์ไหมท่านจ่าพัวตอบว่าทุกข์ครับท่านตรัสต่อไปว่าร่างกายไม่มีดีอย่างนี้ยังรักอยู่อีกเหรอท่านโยมพัวตอบว่าไม่รักครับพระองค์จึงตรัสว่างั้นไปพระนิพพานกับพ่อเพียงเท่านั้นเองท่านจ่าพัวท่านก็ทิ้งร่างกายแต่ก็ตามที่พระพุทธเจ้าไปอยู่บนแดนพระนิพพานทันทีเพราะจิตของท่านเกาะแค่พระพุทธเจ้าท่านอย่างเดียวไม่เกาะที่ร่างกายแล้วท่านจ่าพัวได้บอกกับหลวงพ่อว่าเมื่อเห็นร่างกายหยุดทำงานแล้วก็ดูร่างกายเห็นว่ามันน่าเกลียดขนาดนี้เลยหรือเป็นอันว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ท่านมีความสุขที่สุดคิดไม่ถึงว่าในชีวิตความสุขใหญ่ขนาดนี้จะมีกับท่านคิดแค่เพียงว่าถ้าอยู่ดาวดึงก็บุญส่วนตัวแล้วท่านจ่าพัวเลยขอขอบคุณหลวงพ่อที่ช่วยท่านซึ่งเป็นอันว่าหลวงพ่อท่านก็ได้บุคคลที่เป็นตัวอย่างที่เป็นลูกศิษย์สามารถเข้าสู่บ้านพระนิพพานแล้วก็คือท่านโยมพัวชระเอมก่อนตายท่านมีอารมณ์โปร่งใสท่านเกาะพระไปจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่หลวงพ่อเน้นย้ำให้เสมอค่ะเรื่องที่3ค่ะหลวงพ่อไปพบลูกศิษย์ตายแล้วไปอยู่ที่พระนิพพานวันหนึ่งหลวงพ่อท่านขึ้นไปที่วิมานบนพระนิพพานปกติพอไปถึงท่านก็นั่งเล่นนอนเล่นตามสบายนึกว่าไม่มีใครมาปกติท่านไปทุกวันวันละหลายครั้งถ้าว่างเมื่อใดก็ไปเพราะจิตเป็นสุขวันนั้นพอไปก็มีคนไม่เกิน200เดินมาแต่งตัวสวยแพรวพราวริบระยับเต็มอัตราพระนิพพานก็สงสัยว่าพวกนี้มาอย่างไรก็เลยถามไปว่าในสภาพที่เป็นมนุษย์มีรูปร่างแบบใดทำให้ดูซิท่านเหล่านั้นก็ทำให้ดูว่าในสมัยเป็นมนุษย์นั้นบางท่านก็มีนุ่งสโลงก็ขาดใส่เสื้อก็แสนเก่าก็มีผ้าขาวม้าพาดไหล่พร้อมๆสูงๆหลวงพ่อท่านก็จำได้ว่าเคยไปที่วัดบ่อยๆท่านจึงถามว่าโยมมานิพพานได้อย่างไรการมานิพพานได้ต้องเป็นพระอรหันต์หนึ่งในท่านผู้นั้นกล่าวว่าพระอรหันต์ไม่อยู่ที่เสื้อผ้าอยู่ที่ใจหลวงพ่อถามว่าโยมฝึกพระกรรมฐานถึงขั้นไหนท่านตอบกลับมาว่าผมฝึกไม่มากครับไปฝึกมโนมยิทธิได้2 ครั้งแต่ไปพระนิพพานได้และหลวงพ่อก็บอกว่าให้ไปพระนิพพานทุกวันตั้งใจว่าตายเมื่อใดจะขอไปพระนิพพานช่วงนั้นท่านกำลังป่วยหนักเห็นพระนิพพานได้แจ่มใสชัดเจนวิมานก็สวยคนก็สวยอยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมเมื่อจิตออกจากร่างเลยเข้าวิมานไปเลยแล้ววิมานก็พาลอยไปเป็นอันว่าการจะไปพระนิพพานได้ไม่ใช่มีความรู้มากแต่จิตต้องสะอาดมากความสำคัญขณะที่ป่วยหนักหรือไม่ป่วยหนักก็ตามพอเริ่มป่วยถ้าคนมีจิตเป็นกุศลอยู่แล้วอารมณ์จับพระนิพพานก็สามารถไปพระนิพพานได้อย่างชัดเจนค่ะค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของลูกศิษย์หลวงพ่อที่ได้ไปพระนิพพานค่ะการไปพระนิพพานพื้นฐานแรกนะคะเราจะต้องตั้งใจว่าเราจะขอปรารถนาพระนิพพานไม่ปรารถนาที่จะไปเกิดในภพภูมิใดๆก็ตามมีจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอหมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมถือศีลอย่างเคร่งครัดนะคะและระลึกถึงองค์หลวงพ่อของเรานะคะก็สามารถที่จะไปนิพพานได้เช่นกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตายแล้วไปไหนเรื่องเล่าของหลวงพ่อพระราชวิญญาณหลวงพ่อฤาษีของเราในคลิปถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ